Supervision เสนอ Outboard Electric Outboard เรือไฟฟ้าครับรุ่นจิ๋วแต่แจ๋วพลังงานรุ่นนี้ใช้แชสซีสยามาฮ่าเร่งได้ด้านคันใจกำลังมีถึง7แรงม้าไปจนถึง10แรงม้าหรือ12แรงม้ารุ่นนี้มาพร้อมกับ power meter แล้วเป็นฟิลเลอร์นะครับใช้เกียร์แมนนวลเดินหน้าเร่งเดินหน้านะครับถอยหลังมีระบบเซฟตี้ความปลอดภัยสูงแชสซีเดียวกันเป็นรุ่น10แรงม้าได้ถึง12แรงม้านะครับอันนี้เป็นรุ่นรีโมทคอนโทรลใช้รีโมทแล้วก็มีจอยสติ๊กให้เลือกหลายแบบจอยสติ๊กมีทั้งแบบทิศทางเดียวและ2ทิศทางเดินหน้าถอยหลังในตัวเดียวกันออนสวิตช์แบตเตอรี่มาไฟข้างล่างจะติดเป็นไฟสะท้อนนะครับพอออนสวิตช์ CPU จะออนแล้วก็มีแลมป์ไลท์พวงมาลัยพวงมาลัยได้สุดซ้ายสุดขวาสามารถเลี้ยวมุมแคบได้สุดซ้ายสุดขวาเลี้ยวมุมแคบได้สายพวงมาลัยสามารถเลือกตามความยาวได้คอนโทรลเลอร์เป็นแบบฟาไดแล้วมีแอปสามารถมอนิเตอร์พารามิเตอร์เซตค่าต่างๆของคอนโทรลเลอร์ได้แล้วเราทำเป็นแบบแดชบอร์ดก็ได้ครับทรงพลังใบพัดมีให้เลือก2ไซส์ทั้งรุ่นรีโมทคอนโทรลและคิลเลอร์คอนโทรล